แล้วนี่น้องได้อย่างกินกินสลัดไอ้ก็ว่าจะกินสลัดเหมือนกันนะเนาะจะได้ลดหุ่นลดพุงอืมขี้ปู่เขาจะมาได้จนกันต่อนี่มันกันเน่นเหมือนกันนะนี่ ถึงว่าเมดาแม่มานี่น้องมีเรื่องอย่างมาบอกอย่างล่ะน้องมานี่เห็นกับตาเลยไปอืกินสลัดอันดีอยู่แล้วคงจะได้ดีเวลากอดจะได้อุ่นพอเท่าหาว่าจริงนะสลัดเขาสิเปิ้งกินยัง